เราคัดสรรสวรสคุณภาพจากดอยคำเต็มคำกับเนื้อสวรสแท้ใหม่วอลเอเชียนดีไลท์สวรสอร่อยสดชื่นทุกคำใหม่เอเชียนดีไลท์สวรสอร่อยเต็มรสผลไม้แท้